วัสดีครับสวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวันวอล์กเกอร์ครับวันนี้ผมอยู่แถวถนนพระราม4นะครับพระราม4ก็จะอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับก็วันนี้มีภารกิจครับที่จะต้องเดินไปยังสถานีรถไฟฟ้าสารแดงสีลมนั่นเองนะครับเพื่อนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านครับนะฮะก็อย่าเอาใจช่วยด้วยแล้วกันนะฮะขวามือผมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตึกคิวเฮาส์นะครับอยู่ตรงหัวมุมถนนพระราม4นี่แหละนะครับแล้วก็คือผมเดินมาจากนู่นเลยนะสะพานช่องนนทรีย์นะครับซึ่งไกลมากๆก็เดินมาเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวจะต้องเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อจะกลับบ้านนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ประมาณช่วง4 โมงเย็นนะครับอากาศก็ร้อนได้เรื่องเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะบรรยากาศสองข้างทางนะฮะริมถนนพระราม4นะฮะตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ติดตามดูแล้วกันเนาะครับจากตรงนี้เนี่ยเราก็เดินบนริมถนนพระราม4นะครับเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆครับจากจุดนี้นะระยะทางเนี่ยก็ประมาณสัก1.5 กิโลนะครับก็ถือว่าระยะทางก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับการเดินช่วง4 โมงเย็นแดดร้อนๆวันนี้นะครับด้านขวามือนะฮะก็เป็นสวนลุมนะครับเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับใจกลางเมืองอีกที่หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็คือยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ ค
เดินไปเรื่อยๆครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นตึกอาคารสำนักงานเป็นออฟฟิศสำนักงานชื่อตึกอื้อจือเหลียงครับตึกนี้เนี่ยความสูงในประมาณสัก32ชั้นครับก็เป็นอาคารสำนักงานให้เช่าก็จะมีหลากหลายบริษัทนะครับที่เช่าอยู่ด้านบนครับแล้วก็ตึกที่เป็นตึกข้างกันฝั่งนู้นนะเป็นธนาคาร HSBC ธนาคารฮ่องกงแบงก์นั่นเองครับที่มันตึกข้างๆติดกันฝั่งตรงข้ามเป็นสวนลุมครับและอีกตึกหนึ่งที่ต้องบอกว่าเวลาที่คนเข้าไปถ่ายรูปในสวนลุมก็จะเห็นตึกที่มันมีตึกยอดตึกแหลมๆนะครับยอดตึกแหลมๆสูงๆก็จะเป็นเอกลักษณ์ตึกหนึ่งเหมือนกันนะในจุดนี้นี่ครับก็เป็นตึกอับดุลราฮิมเพลสนะครับก็เป็นตึกอาคารให้เช่าเป็นสำนักงานให้เช่าเหมือนกันนะครับก็จะมีหลากหลายบริษัทนี่ก็ตามป้ายด้านหน้าเลยนะครับข้างหน้าเขาก็จะจัดเป็นพื้นที่สีเขียวนะเป็นสวนร่มรื่นดีนะครับก็เห็นเขียวๆร่มรื่นแบบนี้ก็อดใจไม่ได้นะครับก็ต้องเดินเข้าไปเพราะว่าร้อนเหลือเกินนะฮะขอเข้าไปหลบร่มซะหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะเดินไปไม่ถึงนะว่าจากตรงนี้เนี่ยจุดนี้ไปถึงสถานีรถไฟฟ้า BTS สารแดงเนี่ยก็ประมาณสักเกือบกิโลนะ 700-800 เมตรครับก็แอบหลบร่มซะหน่อยนะครับเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับต้องบอกว่าความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว ความฝันเลยใช่ไหมนะครับใกล้แล้วนะครับข้างหน้าก็เป็นสีลมแล้วนะครับด้านซ้ายมือกำแพงสูงๆนะครับต้องบอกว่าเป็นโรงแรมอดีตต้องบอกอดีตดีกว่านะครับเพราะตอนนี้เขากำลังปรับปรุงกำลังก่อสร้างใหม่แล้วนะครับเดิมทีเป็นโรงแรมดุสิตธานีนะครับเป็นโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็กำลังทำโครงการมิกยูสกลางใจเมืองเลยนะครับรวมออฟฟิศรวมห้างสรรพสินค้าด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะเสร็จเมื่อไหร่น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจในโซนนี้นะครับทางด้านขวามือนี้นะฮะก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับแต่ว่ายังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับเป้าหมายของเราก็ต้องเดินต่อไปครับนะฮะยังไม่ถึงนะฮะแต่ใกล้ละนะครับ
ก็มาถึงแล้วครับแม่สถานีรถไฟฟ้า BTS สารแดงนะครับได้กลับบ้านสักทีนะครับก็จะมาถึงเนี่ยต้องบอกว่าเต็มหลังนะฮะเต็มหลังนี่คือเหงื่อนะครับโอ้โหแล้วก็จะมาถึงนี่โหเหงื่อท่วมนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับสนุกดีนะฮะถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับพอมาถึงนี่ก็มาเจอน้องผู้ชายในชุดนักเรียนนะเดินดอกฟุตบอลดอกม้วนกระดาษทิชชู่อยู่นะครับก็น้องเก่งนี้ก็สนับสนุนเป็นการศึกษาเล็กๆน้อยๆไปนะฮะนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเป็นกำลังใจกันไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าอยากที่จะให้ผมเดินถ่ายที่ไหนอีกนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์รีเควสต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าทุกไลค์ทุก Subscribe ของคุณเนี่ยมันคือกำลังใจมันคือพลังที่จะทำให้พวกเรานั้นเดินก้าวต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ